เมื่ออาทิตย์ก่อนมีคอร์สจีนหลวงพ่อก็เห็นทีมคนจีนดูเขาตั้งอกตั้งใจกันภาวนาดูดีดูสดชื่นดูผ่องใสคนไทยเราอยู่ใกล้ศาสนาก็ต้องตั้งอกตั้งใจอย่าให้แพ้เขาวันๆเอาแต่เรื่องการเมืองเรื่องโน้นเรื่องนี้ที่เคร่งเครียดมันไม่มีประโยชน์อะไรโทษมันเยอะกว่าประโยชน์ดูข่าวนักการเมืองทำอย่างโน้นอย่างนี้นะกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ทำมันเรื่องน้อยเรื่องนี้บางทีก็นอนเซนส์ดูแล้วหงุดหงิดดูใจตัวเองไม่ทันก็ต้องระมัดระวังชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวอะไรนักหนาเดี๋ยวก็ผ่านไปปีหนึ่งเดี๋ยวก็ปีหนึ่งเอาเวลาไปหมกมุ่นกับเรื่องโลกมากเกินไปก็ไม่ดีเรารู้เท่าที่จำเป็นอย่างการจะดูข่าวเสพข่าวอะไรเนี่ยเสพข่าวที่มันจริงจังเป็นทางการหน่อยข่าวลือข่าวคิดเองข่าวมโนข่าวใส่สีตีไข่อะไรเสียเวลาอ่านแล้วจิตเศร้าหมองเปล่าๆเอาเวลามาดูตัวเองเราจะเห็นว่าบางทีผู้ร้ายไม่ได้อยู่ที่อื่นผู้ร้ายมันอยู่กับเราเองนะจิตใจเราเป็นผู้ร้ายตัวร้ายเลยเดี๋ยวก็ทำอย่างโน้นเดี๋ยวก็ทำอย่างนี้ปรุงแต่งไปเรื่อยๆถ้าเรารู้ไม่ทันจิตใจเราก็ตกเป็นทาสของกิเลสพยายามรู้สึกตัวให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไว้ไม่มีอะไรทำก็นั่งหายใจไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหรือรู้อิริยาบถของเรารู้ความเคลื่อนไหวของร่างกายอะไรนะคอยรู้สึกไว้อย่าน้อมใจให้ซึมนะให้ใจมันรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาทำกรรมฐานไปแล้วก็รู้ทันใจของตัวเองไปใจเราหนีไปคิดเราก็รู้นะใจเราไปเพ่งอยู่เราก็รู้ตรงที่มันหลงไปกับตรงที่มันเพ่งไว้นะถ้าเราผ่านตรงนี้ได้จิตเราก็จะทรงสมาธิที่ถูกต้องขึ้นมาอย่างพระมาบวชอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ในการปรับพื้นฐานของจิตกว่าจิตจะมีสมาธิที่ถูกต้องตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูโดยไม่เจตนาก็ใช้เวลาหลายเดือนบางทีพอจิตมันเป็นผู้รู้แล้วถึงจะเดินปัญญาได้จริงถ้าจิตมันไม่ตั้งมั่นมันเดินปัญญาไม่ได้จริงมันฟุ้งซ่านที่หลวงพ่อสอนมาตลอดนะตั้งแต่อยู่สวนโพบอกไม่เผลอกับไม่เพ่งนะฟังแล้วดูตลกนะกรรมฐานอะไรบอกไม่เผลอกับไม่เพ่งที่จริงมันคือการปรับพื้นฐานของสมาธินั่นเองสมาธิไม่มีใจฟุ้งซ่านเผลอไปสมาธิไม่ถูกต้องเพ่งเอาไว้เคร่งเครียดตรงที่ใจฟุ้งซ่านนะเราไม่สามารถรู้กายรู้ใจได้ตรงที่เราเพ่งไว้เคร่งเครียดนะเรารู้กายเรารู้ใจได้แต่เราไม่สามารถจะเห็นความจริงของกายของใจได้
งั้นพยายามฝึกตัวเองทำสติให้มากๆสมาธิที่ถูกต้องมันเกิดจากสติที่ถูกต้องนะถ้าสมาธิชนิดสงบสุขอะไรเงี้ยเราน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขเนี่ยจิตมันก็จะสงบแต่ถ้าเราอยากได้สมาธิที่จะใช้เดินปัญญาเราทำสมาธิแล้วเรารู้ทันจิตตัวเองไว้สมาธิที่ถูกต้องเป็นสัมมาสมาธิที่จะใช้เดินปัญญามันก็จะเกิดขึ้นสัมมาสมาธิก็มีสองอันหนึ่งทำไปเพื่อความสงบให้จิตมีเรี่ยวมีแรงถ้าจิตไม่มีกำลังก็ใช้ไม่ได้อันหนึ่งทำให้จิตตั้งมั่นจะเห็นสภาวะทั้งหลายมันทำงานไปยังมีพระอยู่กับหลวงพ่อบางองค์ตั้งหลายปีแล้วตั้ง4-5 ปีทีแรกท่านก็เพ่งเอานะแล้วก็คิดเอาอะไรอย่างนี้นานนี่ดูท่านเพิ่งดีขึ้นนะว่าท่านเห็นสภาวะจิตมันเป็นคนดูขึ้นมาได้โดยไม่ได้เจตนาถ้าเราตั้งผู้รู้โดยเจตนาตั้งไว้เนี่ยมันเป็นสมาธิชนิดสงบเราจับอารมณ์อันเดียวจับตัวผู้รู้นะไม่ดีหรอกแต่การที่เราไม่เผลอไม่เพ่งจิตเคลื่อนไปเผลอไปเรารู้ทันตั้งมั่นขึ้นมาแล้วก็ไม่เพ่งที่จะรักษามาไว้ให้รู้ตัวได้ตลอดเวลาพอจิตเป็นตัวรู้ขึ้นมาเราไม่หมายรู้ลงไปที่ตัวจิตผู้รู้ด้วยเรารู้สึกตัวไปสบายๆพอจิตมันทำงานอะไรขึ้นมาไม่เห็นสภาวะที่เกิดขึ้นอย่างเห็นจิตมันไหวตัวไหวยิบยับเนี่ยเมื่อเช้าท่านเพิ่งส่งกันบ้านนะว่าเห็นจิตมันไหวยิบยับแต่ดูออกว่ามันไม่ได้เดินปัญญาเห็นสภาวะที่ไหวนานๆก็เห็นมันผุดขึ้นมาเป็นเรื่องมาเป็นเนี่ยโลภนี้โกรธนี้หลงนี้สุขนี้ทุกข์แล้วนานๆจะผุดขึ้นมาสิ่งที่ยืนพื้นอยู่ก็เป็นความไหวๆของจิตตรงที่เห็นความไหวๆนั่นนะมันเป็นสมาธิอยู่ในอารมณ์มันเดียวเห็นมันไหวๆตรงที่มันผุดขึ้นมาเป็นความรู้สึกที่ชัดเจนผุดขึ้นมาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตัวนั้นเป็นการเจริญปัญญาการเจริญปัญญาไม่ได้เกิดตลอดเวลานานๆเกิดทีหนึ่งเพราะงั้นเราก็ภาวนานะไม่รีบร้อนว่าจะต้องเกิดปัญญามากมายอะไรรู้เนื้อรู้ตัวไปเห็นจิตใจเห็นร่างกายมันทำงานไปถ้าเห็นถึงจิตใจได้ก็เห็นจิตใจไปตอนนี้ดูจิตใจไม่ออกดูร่างกายไปเห็นร่างกายหายใจร่างกายยืนเดินนั่งนอนร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งอะไรรู้สึกของเราไปอย่างนี้ถ้าจิตมันมีกำลังมันจะเห็นจิตเคลื่อนไหวเราก็เห็นแล้วปรุงดีปรุงชั่วปรุงสุขปรุงทุกข์อะไรเกิดขึ้นก็เห็นนี่พอเห็นแล้วสักพักหนึ่งมันก็ไม่เห็นก็กลับไปอยู่กับกรรมฐานของเราต่อได้ฝึกของเราอย่างนี้เรื่อยๆใช้เวลากรรมฐานมันก็ต้องใช้เวลานะเพราะพวกเราอินทรีย์มันยังอ่อนมันไม่ได้แก่กล้าเหมือนคนที่เขาบุญบารมีมากเขาเจอพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมแล้วเข้าใจในธรรมบางคนบางท่านเข้าใจอย่างรวดเร็วเลยใช้เวลาไม่นานบางองค์แค่7 วันท่านจบแล้วบางองค์15 วันท่านจบแล้วของพวกเรา15 ปีบางทียังไม่ได้จิตผู้รู้ขึ้นมาเลยบุญบารมีมันไม่เท่ากันแต่ก็อย่าไปตกใจบุญบารมียังน้อยก็ฝึกเอาท่านที่บุญบารมีสูงนั้นก่อนที่ท่านจะสูงท่านก็อ่อน
ปวกเปียกเหมือนพวกเรานี่แหละแต่ว่าอดทนฝึกตัวเองทุกวันทุกวันทำกรรมฐานไปแล้วก็รู้ทันจิตใจของตัวเองไปถ้ารู้จิตใจไม่ได้ก็รู้สึกร่างกายไปเห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเห็นร่างกายหยุดนิ่งไปเนี่ยทำซ้ำๆนะจิตจะค่อยๆมีกำลังขึ้นตรงกำลังของจิตเนี่ยมันอธิบายยากแต่อย่างเราภาวนาเราจะรู้เลยว่าช่วงนี้จิตเรามีกำลังช่วงนี้จิตเราป้อแป้ล้มเหลวนะไม่มีเรี่ยวมีแรงมันก็สลับกันไปอย่างนั้นแหละถ้าเราภาวนาถูกถ้าภาวนาไม่ถูกมันก็ป้อแป้ไปเรื่อยๆเพราะมันฟุ้งซ่านมากมันก็หมดกำลังแต่ถ้าเราภาวนาถูกนะมันก็มีกำลังขึ้นมาเป็นคราวๆเดี๋ยวก็เสื่อมลงไปอีกเดี๋ยวก็มีขึ้นมาอีกเราไม่ได้ฝึกว่าจะต้องมีกำลังจิตเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาเพราะจิตที่ตั้งมั่นเข้มแข็งจริงๆมันก็อยู่ได้ชั่วคราวมันไม่เที่ยงเหมือนกันที่เราอาศัยช่วงจังหวะที่ว่าเวลาจิตมันตั้งมั่นมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาแล้วเนี่ยรีบเจริญปัญญาไปดูกายมันทำงานดูจิตมันทำงานเห็นกายมันทำงานมันไม่ใช่ตัวเรามันเป็นของถูกรู้ถูกดูเหมือนเห็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งหรือเหมือนเห็นหมาข้างถนนวิ่งไปวิ่งมาอย่างเราเดินไปเดินมาเหมือนเห็นหมามันเดินอย่างเงี้ยดูอย่างนั้นมันไม่ใช่ตัวเราเดินเห็นจิตใจมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงก็เห็นไปเฝ้ารู้เฝ้าดูแล้วเราจะเห็นว่าสภาวะทั้งหลายมันไม่ใช่ตัวเราหรอกร่างกายที่หายใจอยู่ไม่ใช่เราร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนไม่ใช่เราร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่หยุดนิ่งไม่ใช่เราความรู้สึกสุขทุกข์ดีชั่วอะไรก็ไม่ใช่เราเป็นของถูกรู้ถูกดูผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทั้งหมดทั้งสิ้นดูซ้ำแล้วซ้ำอีกนะจนจิตมันฉลาดดูจนจิตมันฉลาดที่เราภาวนาแทบเป็นแทบตายนะสุดท้ายเราจะพบเราไม่ได้อะไรมาเราไม่ได้เสียอะไรไปสิ่งที่เราได้มาอันเดียวคือตัวสัมมาทิฏฐิความรู้ถูกนะความเข้าใจถูกสิ่งที่เราเสียไปก็คือความรู้ผิดความเข้าใจผิดทั้งหลายนั่นเองมันรู้ถูกเข้าใจถูกก็ถือว่าเราเป็นคนฉลาดแล้วจิตเป็นกุศลฉลาดถ้ารู้ผิดเข้าใจผิดก็สะสมอกุศลมันโง่เราจะรู้เกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกได้เห็นสภาวะบ่อยๆเห็นอย่างที่มันเป็นนะซ้ำแล้วซ้ำอีกไปจิตมันเข้าใจจิตมันเข้าใจนะไม่ใช่เราเข้าใจเราเข้าใจนะแค่ฟังเลคเชอร์ฟังหลวงพ่อพูดเรื่อยๆเราก็เข้าใจได้จำได้เอาไปเถียงกับคนอื่นได้แต่ธรรมะไม่ได้อยู่ในใจเราเลยมีแต่เปลือกจำขี้ปากครูบาอาจารย์ไปพูดเท่านั้นเองเราต้องเห็นของเราเองถ้าเห็นสภาวะไม่ได้ก็ภาวนาไม่ได้จริงหรอกนี่จะหัดเห็นสภาวะได้จิตต้องไม่เผลอจิตต้องไม่เพ่งถึงจะเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงได้งั้นในเรื่องที่หลวงพ่อสอนไม่เผลอไม่เพ่งไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะถ้าเราทำตรงนี้ขึ้นมาได้ก็การภาวนาของเราจะราบรื่นมากเลยหลวงพ่อไม่ได้มโนลอยๆขึ้นมาคิดว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้แต่ว่าอาศัยได้ศึกษาได้ปฏิบัติมารู้ว่าจิตที่มันทรงสมาธิที่ถูกต้องนะมันไม่เผลอและมันไม่เพ่งหันไปดูนักปฏิบัติส่วนใหญ่คือนักเพ่งงั้นมันเดินปัญญาไม่ได้จริงอ่ะเพ่งเพ่งนิ่งๆไปเฉยๆพวกที่ไม่เคยฝึกก็เผลออย่างเดียวเลยไม่รู้จักที่จะรู้เนื้อรู้ตัวถ้าเทียบระหว่างเผลอกับเพ่งนะเพ่งดีกว่าเผลอเนี่ยไปทุคติเพ่งไปสุคติได้เพราะตอนที่เพ่งเนี่ยไม่ไปทำชั่วอะไร
แต่ตอนเผลอเนี่ยทำชั่วได้ตลอดเวลาเลยงั้นระหว่างเผลอกับเพ่งนะเผลอมันแย่กว่าอันตรายกว่าเราเพ่งไว้เราไม่ได้มรรคผลนะแต่เราไม่ชั่วแต่ถ้าเราอยากได้มรรคผลเราก็รู้ทันนะตรงที่เราเพ่งเนี่ยเราเห็นสภาวะได้แต่เราไม่เห็นไตรลักษณ์อย่างเราเพ่งกายเนี่ยเราจะไม่รู้สึกหรอกว่ากายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเรารู้สึกมันเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่มันรู้อยู่เฉยๆอย่างนั้นมันก็ไม่ตกนรกนะแต่ว่าไม่เกิดปัญญาไม่เกิดมรรคเกิดผลอะไรขึ้นมาหรอกนั่นต้องพยายามสังเกตจิตใจไปทำกรรมฐานอย่างหนึ่งขึ้นมาอะไรก็ได้กรรมฐานนะเอาที่เราถนัดไม่มีกรรมฐานอะไรดีกว่ากรรมฐานอะไรหรอกไม่มีสายไหนดีกว่าสายไหนหรอกถนัดพุทโธเราก็พุทโธถนัดอานาปานสติเราก็อานาปานสติทำพุทโธอย่างเดียวเบาไปอานาปานสติอย่างเดียวเบาไปก็ทำหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเอาพุทโธคำบริกรรมบวกเข้าไปกับการหายใจอานาปานสติอย่างนี้ก็ได้หรือจะดูท้องพองยุบหรือจะบริกรรมอย่างอื่นไม่บริกรรมพุทโธก็ได้มันเหมือนกันหมดนะมันแค่เป็นเครื่องสังเกตจิตเท่านั้นเองคำบริกรรมหรือกรรมฐานทั้งหลายทำไปเพื่อเป็นเครื่องสังเกตจิตจิตเราเป็นยังไงถ้าเราไม่มีเครื่องอยู่ไม่มีกรรมฐานจิตเราจะหนีไปตั้งนานยังไม่รู้เลยว่ามันหนีไปแต่ถ้าจิตมันมีเครื่องอยู่นะพอมันหนีปุ๊บเดียวเราจะรู้สึกอย่างรวดเร็วเลยเครื่องอยู่นั้นทำไปนะช่วยให้เรามีสติที่ว่องไวขึ้นสติเราถูกจิตมันก็ตั้งมั่นมีสมาธิที่ถูกขึ้นมามันรู้สติเป็นตัวรู้สภาวะถ้าเรารู้สภาวะที่ถูกต้องกำลังเป็นอยู่งั้นนะตัวผู้รู้มันจะเกิดสมาธิมันจะเกิดตัวผู้รู้ไม่ใช่ตัวสมาธิตัวผู้รู้คือจิตที่มีสมาธิต้องแยกให้ออกนะสิ่งที่เป็นธรรมชาติรู้คือจิตจิตมันวิจิตรพิสดารมีหลายแบบที่เป็นโลกียะมีตั้ง81แบบนี่เราไม่ได้รู้ทั้งหมดหรอกจิตบางดวงอย่างจิตในรูปฌานในอรูปฌานพวกเราไม่รู้จักเราก็มีจิตในกามาวจรนี่แหละเฝ้ารู้เฝ้าดูเท่าที่มันมีเท่าที่มันเป็นจิตเราโกรธเรารู้ว่าโกรธเนี้ยรู้ไปเรื่อยๆเห็นสภาวะทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเต็มไปด้วยความทุกข์คือสภาวะจิตนะถึงจะวิเศษวิโสแค่ไหนจิตเราทรงสมาธิมีความสุขเนี้ยความสุขอันนั้นมันกำลังถูกบีบคั้นให้หมดไปสิ้นไปตัวนี้เรียกว่าทุกขังทุกขตาแล้วก็มันจะมีอยู่หรือมันจะดับไปเราเลือกไม่ได้เราสั่งไม่ได้ตัวนี้เรียกว่าอนัตตาเนี่ยเฝ้ารู้อย่างนี้ความรู้ถูกความเข้าใจถูกมันก็จะเกิดพอรู้ถูกเข้าใจถูกนะใจมันก็จะค่อยๆ คลายออกทีแรกมันยังไม่คลายอย่างเราดูกายดูใจของเราไปเรื่อยๆนะผ่านไปช่วงหนึ่งมันจะรู้สึกว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่ของดีของวิเศษเลยเต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยโทษไม่ดีไม่ใช่ของดีน่าเบื่อเป็นของที่น่าเบื่อน่าอิจฉาระอาใจอย่างจิตเราเนี้ยเราฝึกสมาธิจิตเราสุขสงบไม่นานมันก็เสื่อมนะโอ้มันน่าเบื่อน่าอิจฉาระอาใจเนี่ยเฝ้าดูไปเรื่อยนะทีแรกก็ผ่านความรู้สึกแบบนี้ไปความรู้สึกในเชิงที่เห็นว่าสภาวะธรรมทั้งหลายนะไม่ดีนี่พอมันเห็นสภาวะทั้งหลายมันไม่ดีจิตใจมันก็อยากจะพ้นไปดิ้นรนอยากจะพ้นจากสภาวะอันนี้เราก็ให้รู้ทันเองจิตมันอยากพ้นถ้าไม่รู้ทันนะสมาธิจะตกนะจิตจะดิ้นรนวุ่นวายใหญ่ทำยังไงจะพ้นออกไปทำไงจะพ้นออกไปในหัวสมองมันมีแต่คำว่าจะทำยังไง
มันไม่สามารถรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นแล้วมันอยากจะพ้นมันเกลียดชังนะตรงนี้จิตมันไม่เป็นกลางให้รู้ทันเข้าไปมันไม่เป็นกลางก็รู้ทันมันเข้าไปดูไปเรื่อยๆเราจะพบว่าถึงเราอยากจะพ้นมันไปเราก็พ้นมันไม่ได้อย่างเราเริ่มเห็นความจริงว่าร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราอยากพ้นจากมันไปเราก็พ้นไม่ได้ไปไหนมันก็เอากายไปด้วยหรือเห็นจิตใจไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราอยากจะพ้นไปก็พ้นไม่ได้ไปไหนเราก็เอาจิตใจไปด้วยไม่มีที่หนีนั้นดูตรงนี้นะดูไปเรื่อยจนกระทั่งมันรู้ว่าไปไหนไม่ได้ต้องอยู่กับอันนี้แหละเหมือนเราสมมตินะเหมือนเราแต่งงานนะสามีเราเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะเราอยากจะพ้นไปแต่ก็ยังพ้นไม่ได้อะไรเงี้ยหรือภรรยาเราไม่ได้เรื่องเลยเราอยากพ้นไปก็ยังพ้นไม่ได้ต้องอยู่กับมันอยู่กับมันยังไงให้มันไม่ทุกข์ก็ค่อยๆดูไปหนีไม่ได้ก็อยู่กับมันสังเกตมันไปทุกข์ขึ้นมาเพราะใจเข้าไปหยิบไปฉวยใจเข้าไปยึดไปถือถ้าใจไม่เข้าไปยึดไปถือก็ไม่ทุกข์อะไรใจมันก็เลยค่อยๆฉลาดขึ้นนะอยากเมื่อไหร่ยึดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นหมดอยากหมดยึดมันก็หมดทุกข์เนี่ยใจมันจะค่อยๆเห็นพอเห็นนะใจมันจะค่อยๆเข้าสู่ความเป็นกลางเป็นกลางมันอยากขึ้นมาเรารู้มันยึดขึ้นมาเรารู้ใจก็หมดอยากหมดยึดนะเป็นกลางเห็นทุกอย่างนั้นเสมอกันสุขหรือทุกข์เกิดขึ้นแล้วดับไปเสมอกันดีหรือชั่วนะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมันเสมอกันอยู่ตรงที่มันเห็นสภาวะทั้งหลายที่เป็นคู่สุขทุกข์ดีชั่วอะไรนี่เป็นคู่โกรธไม่โกรธโลภไม่โลภหลงไม่หลงอะไรนะของเป็นคู่ฟุ้งซ่านหดหู่เป็นคู่กันเราเห็นซ้ำๆนะจิตมันเข้าใจความจริงนะเรียนสิ่งที่เป็นคู่เนี่ยจนรู้ความจริงเลยว่าทั้งสองด้านทั้งด้านบวกด้านลบบวกกับลบนั้นอยู่ด้วยกันตลอดสุขกับทุกข์มันก็อยู่ด้วยกันนะดีกับชั่วมันก็อยู่ด้วยกันนะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสุขเกิดแล้วก็ดับเดี๋ยวก็ทุกข์ขึ้นมาทุกข์เกิดก็ดับเดี๋ยวก็สุขขึ้นมาเนี่ยกุศลเกิดแล้วก็ดับเดี๋ยวอกุศลก็เกิดอกุศลเกิดแล้วอกุศลก็ดับอีกเนี่ยเกิดดับสลับกันไปเรื่อยๆถ้าเรามีสตินะถ้าเราไม่มีสติอกุศลมันก็ครองพื้นที่ในใจเราไปหมดครองเวลาในใจของเรานะเอาเป็นจิตที่ชั่วอะไรเกิดซ้ำๆไปเรื่อยๆถ้าเรามีสติอยู่ได้เห็นกุศลเกิดก็ดับอกุศลเกิดแล้วดับจิตจะเป็นกลางทั้งกุศลทั้งอกุศลเวลาจิตมันมีสมาธิมีความสงบมีความตั้งมั่นนะมีสติว่องไวเนี่ยบางวันก็เป็นอย่างนี้บางวันจับอะไรไม่ได้เลยเคลิ้มหลงแล้วเธอฟุ้งซ่านไปหมดเลยทั้งที่ก็ภาวนาเหมือนเดิมเนี่ยค่อยภาวนานานไปนะจะเห็นมันเหมือนกันด้านหัวหรือด้านก้อยด้านบวกหรือด้านลบเกิดแล้วก็ดับเหมือนกันนั่นแหละพอจิตเห็นตรงนี้นะจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางที่แท้จริงด้วยปัญญาแล้วตรงที่จิตมันเป็นกลางด้วยปัญญาเนี่ยนะสำคัญมากมันเป็นจุดสูงสุดของวิปัสสนาญาณในฝ่ายโลกียะถัดจากนั้นมันฝ่ายโลกุตระมันจะเกิดขึ้นแล้วนี่เป็นฝ่ายโลกียะมันยังเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมไปเรื่อยๆนี่พอฝึกมากๆนะต่อไปจิตมันก็เข้าสู่ความเป็นกลางมันจะเข้าใจคำว่าสักว่ารู้ว่าเห็นความสุขเกิดขึ้นสักว่ารู้ว่าเห็นไม่หลงยินดีความทุกข์เกิดขึ้นสักว่ารู้ว่าเห็นไม่หลงยินร้ายกุศลเกิดขึ้นก็สักว่ารู้ว่าเห็นนะอกุศลเกิดขึ้นก็สักว่ารู้ว่าเห็นจิตจะไม่ดิ้นรนต่อไม่ปรุงแต่งต่อสุดท้ายจิตก็รวมมันก็รวมสติสมาธิมันเต็มที่แล้วนะมันก็รวมลงไป
แล้วถ้าปัญญามันเต็มที่เลยอริยมรรคมันจะเกิดขึ้นลำพังมีสติสมาธิเต็มที่นะปัญญายังไม่เต็มนะอริยมรรคยังไม่เกิดแต่คำว่าเต็มเนี่ยมันเต็มตามชั้นตามภูมินะระดับพระโสดาบันเนี่ยมีสมาธิเล็กน้อยอะไรเงี้ยยังมีเล็กน้อยปัญญาก็ยังเล็กน้อยศีลนั้นดีแล้วเนี่ยการเต็มของแต่ละชั้นแต่ละภูมิไม่เหมือนกันอย่างเวลาเราภาวนานะจิตเราเข้าใจธรรมะขึ้นมาพอเข้าใจไปแล้วคล้ายๆเราใช้พลังงานไปเยอะแล้วเราก็สะสมเริ่มต้นใหม่สะสมแยกรูปแยกนามไปดูธาตุดูขันธ์มันทำงานไปช่วงไหนฟุ้งซ่านทำความสงบเข้ามาใหม่เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกนะจนกระทั่งมันเต็มรอบต่อไปมันคล้ายๆเราทดน้ำนะทดน้ำทีแรกทดแค่เนี้ยสูงแค่เนี้ยน้ำไหลเข้าคลองนี้ได้ต้องทดให้สูงกว่านั้นอีกน้ำถึงจะไหลเข้าไปอีกคลองหนึ่งได้คลองที่มันสูงขึ้นไปนี่ต้องฝึกอดทนแล้วก็ภาคเพียรของเราไปเรื่อยๆไม่ท้อถอยถ้าเราท้อถอยตั้งแต่ตอนนี้อนาคตของเราลำบากแน่นอนคิดดูโลกนี้น่าอภิรมย์ซะที่ไหนมีแต่เรื่องวุ่นวายไหมคนรุ่นเราข้อมูลข่าวสารมันเยอะความเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเลยชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนการที่ชีวิตเราต้องเปลี่ยนการดำรงชีวิตนะต้องปรับตัวอย่างโน้นต้องปรับตัวอย่างเงี้ยมันเหนื่อยนะถึงจุดหนึ่งก็ปรับตัวไม่ทันปรับตัวไม่ทันนึงก็ตกประวัติศาสตร์ไปชีวิตสู้เขาไม่ได้แล้วอยู่ในความลำบากยากแค้นอย่างคนรุ่นเก่าๆนะทำมาหากินนะทำงานอะไรก็ทำอยู่งั้นแหละไม่ค่อยมีงานให้เปลี่ยนหรอกคนเดี๋ยวนี้ทำงานเปลี่ยนเร็วนะหากินทางนี้ได้ปุ๊บหมายรวยเลยรวยอยู่ได้ไม่นานมันเปลี่ยนอีกแล้วปรับตัวไม่ทันก็โอ้ที่เคยรวยก็ไม่รวยแล้วชีวิตนั้นดิ้นไปลำบากมากเรื่องอะไรเราต้องอยู่กับมันตลอดไปเราอยู่กับมันเป็นแค่เครื่องอาศัยนะอย่าไปหลงกับมันมากใครมันหลงก็ให้มันหลงไปมันก็ทุกข์ของมันไปมันก็วิ่งไปเรื่อยๆนะคล้ายๆอยากเข้าเส้นชัยแต่เส้นชัยนั้นมันเลื่อนออกไปเรื่อยๆวันนี้ทำอย่างนี้เราเข้าเส้นชัยได้วันต่อไปทำแบบเดิมไม่เข้าเส้นชัยแล้วคนอื่นเขานำไปอีกแล้วการแข่งขันมันสูงมากนะแค่เทคโนโลยีเปลี่ยนนะระบบการผลิตก็เปลี่ยนวิถีชีวิตก็เปลี่ยนอย่างคนไทยเราแต่ก่อนนะตกงานจะกลัวอะไรตกงานเราก็กลับบ้านนอกไปทำไร่ทำนาปลูกผักจับปลาอะไรเราก็อยู่ได้เดี๋ยวนี้ไม่มีที่จะไปไหมอย่างคนในเมืองเนี่ยกรุงเทพคนตั้ง10 ล้านเนี่ยถ้าถูกปิดเมืองอดตายเลยทั้งเมืองไม่สามารถพึ่งตัวเองได้อย่างคนสมัยก่อนแล้วนี่จะไปคร่ำครวญว่าอยากให้บ้านเมืองกลับไปเหมือนสมัยก่อนนั่นเป็นความไร้เดียงสาแล้วก็ไอ้แบบเก่าๆมันหมดไปแล้วหมดยุคไปแล้วจะไปร่ำร้องให้มันกลับคืนมามันไม่มาหรอกอย่างบางคนนะคิดถึงอดีตโอ้ยบ้านเมืองดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ไม่จริงก็คือไม่เห็นความจริงของในยุคก่อนๆนะยุคก่อนๆเขาก็ทุกข์แบบของเขาไม่ใช่เขามีความสุขเมื่อไหร่แล้วเกิดมาไม่ว่าเกิดชาติไหนมันก็ทุกชาติแหละเราก็นึกว่าตอนเราเด็กๆว่าเราไม่ต้องรับภาระอะไรเนี่ยมีปัญหาอะไรพ่อแม่เรารับแทนหมดนะเราก็รู้สึกแม้โลกในอดีตมันดีจังเลยสบายชีวิตวันนี้ทำไมต้องต่อสู้เหน็ดเหนื่อยนะบางคนแข็งแรงมีความรู้ความสามารถสู้แล้วชนะชนะจะยั่งยืนไปสักแค่ไหนวันหนึ่งก็แพ้เนี่ยเพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนเร็วมาก
เราก็ตั้งหลักไม่ได้เรายอมรับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราก็ทุกข์แต่ถ้าเราเห็นความจริงแล้วมันก็อย่างนี้แหละโลกมันก็อย่างนี้แหละไม่เป็นไปตามใจอยากแล้วเราก็อยู่กับมันเราหนีมันไม่ได้ก็อยู่กับมันแต่อยู่แบบมีความสุขนะไม่ถูกมันข้อมูลข่าวสารอะไรต่ออะไรเนี่ยทำร้ายนะให้เราบอบช้ำทุกวันนะเหน็ดเหนื่อยมากเลยกับการฟังข่าวกับการตามทุกสิ่งทุกอย่างตามเทคโนโลยีตามอะไรต่ออะไรเอาแค่พออยู่พอกินนะพอเพียงมีชีวิตอยู่ได้มีชีวิตอยู่ได้แล้วก็พัฒนาใจของเราให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเราจะได้ที่พึ่งที่ถาวรที่ยั่งยืนเราจะรู้ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรโลกนี้มันหลอกได้แต่คนหลงคนไม่หลงอยู่กับมันรู้ทันมันไม่บอบช้ำไปกับมันอย่างบางคนนะก็คิดว่าสังคมควรจะเป็นอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนี้คำว่าควรจะเป็นนะทำไมต้องมีคำว่าควรจะเป็นเพราะมันไม่เป็นนะถึงจะคิดว่าควรจะเป็นถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็เรื่องธรรมดาก็ไม่ต้องคิดอยากให้มันเป็นแล้วงั้นใจเราก็หวังฝันไปเรื่อยๆนะใจหาความสงบหาความสุขไม่ได้ค่อยฝึกนะวันหนึ่งเราจะได้ลิ้มรสชาติของความสุขความสงบความสุขความสงบอันนี้เอาเงินซื้อไม่ได้ขอใครก็ไม่ได้ต้องพัฒนาของเราเองรู้ว่าอะไรมีสาระอะไรไม่มีสาระรู้ว่าอะไรมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์รู้ว่าอะไรสมควรเหมาะสมกับเราอะไรไม่เหมาะสมรู้จักวางอย่างเราสมัยที่เราแข็งแรงนะเราบงการทุกอย่างได้อย่างบริษัทเราเนี่ยเราสั่งได้ทุกอย่างอยู่ไปมันสั่งอะไรไม่ค่อยจะได้นะอำนาจมันลดทอนลงไปนะหรือบริษัทเราเคยรุ่งเรืองมาถึงวันหนึ่งมันก็ล้มเหลวลงไปคนอื่นเขาก็ช่วงชิงชัยชนะไปได้นะไม่มีใครชนะตลอดกาลนะอย่างเราดิ้นไปนะเป้าหมายของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีแรกต้องการแค่นี้แหละพอได้แค่นี้ก็อยากได้ถัดไปอีกพอได้เยอะๆแล้วก็กลัวมันสูญเสียอีกแล้วชีวิตไม่ได้มีความสุขเลยวันนี้เอาเท่านี้ก็แล้วกันนะธรรมะอยู่ที่เราต้องทำเอาเองแล้วละไลฟ์แค่นี้ก็พอละไปทำเอาอ่านจิตอ่านใจตัวเองดูกายดูใจไปทำอะไรไม่ได้ก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะหายใจเข้าพุทออกโทหรือรู้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนอะไรก็ทำไปเถอะแล้วก็อย่าให้จิตมันเผลอลืมกรรมฐานของเราไปแล้วก็อย่าไปนั่งเพ่งนั่งจ้องกรรมฐานของเราแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็เจริญใช้เวลา